หอพักนักศึกษาที่เปิดให้นอนได้เฉพาะบางชั้นส่วนชั้นที่เหลืออยู่ก็ถูกสั่งห้ามเข้าอย่างเด็ดขาดโดยที่ทุกคนเองก็ไม่ทราบสาเหตุว่าเพราะอะไรก่อนจะมีนักศึกษาคนหนึ่งสงสัยแล้วก็ขึ้นไปลองดีจนเจอกับเรื่องราวหลอนๆกับเรื่องที่มีชื่อว่าตึกใหม่ตึกเก่านินทาผีก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณการเป็นเหตุการณ์ที่ย้อนกลับไปในสมัยที่คุณการเรียนอยู่ในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าคุณการจะนับถือศาสนาอิสลามทำให้เธอจะไม่มีความเชื่อเรื่องผีหรือเรื่องวิญญาณและเธอเองก็ไม่เคยมีประสบการณ์เจอผีมาก่อนจนมาเจอกับเรื่องราวเรื่องนี้ในช่วงนั้นคุณการเรียนอยู่ม.3 ที่โรงเรียนของคุณการจะมีหอพักให้นอนทั้งหมด2ตึกแยกตึกหญิงกับตึกชายและที่น่าแปลกไปกว่านั้นก็คือโดยทั่วไปหอพักหญิงจะอยู่ภายในโรงเรียนแล้วให้หอพักชายอยู่ด้านนอกแต่โรงเรียนที่นี่กลับสลับกันโดยหอพักชายจะอยู่ในโรงเรียนและหอพักหญิงอยู่ด้านนอกตอนเข้ามาคุณการเองก็งงๆแต่พอได้ถามรุ่นพี่ก็รู้มาว่าที่เป็นแบบนี้เพราะทางโรงเรียนรู้สึกว่าเด็กผู้ชายค่อนข้างเกเรมากกว่าเด็กผู้หญิงถ้าอยู่ในโรงเรียนน่าจะควบคุมได้ง่ายกว่าและนักเรียนในโรงเรียนมักจะเรียกตึกผู้ชายว่าตึกเก่าส่วนตึกผู้หญิงจะถูกเรียกว่าตึกใหม่ด้วยความที่ตึกหญิงถูกรีโนเวทมาทีหลังแต่สภาพทั้ง2ตึกก็เก่าแทบจะไม่ต่างกันส่วนตัวคุณการเองก็ได้นอนในตึกใหม่เช่นกันตึกนี้จะมีลักษณะเป็นตึกสูงทั้งหมด4ชั้นซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์เก่าๆที่ทางโรงเรียนเซ้งมาทำหอพักอีกทีด้านข้างหอพักก็จะมีกุเบหรือป่าช้าของทางอิสลามอยู่ติดๆกันสิ่งที่คุณการรู้สึกแปลกใจมากที่สุดก็คือทางมหาลัยเน้นย้ำเลยว่าห้ามขึ้นไปที่ชั้น3และก็ชั้น4ของตึกเด็ดขาดจะให้นักเรียนพักอยู่แค่ชั้น1กับชั้น2เท่านั้นซึ่งทางมหาลัยจะเน้นย้ำเรื่องนี้มากๆถึงขั้นเขียนป้ายแปะหน้าทางเข้าเลยว่าถ้ามีเด็กคนไหนฝ่าฝืนกฎแล้วขึ้นไปข้างบนนั้นก็จะถูกทันบนแล้วถ้ามีอีกรอบก็จะถูกไล่ออกในทันทีตอนที่คุณการได้ยินเรื่องนี้เธอเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องห้ามขนาดนั้นแต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรตอนนั้นคุณการจะได้อยู่ที่ชั้น2ในห้องของคุณการจะมีเพื่อนผู้หญิงนอนรวมกันอยู่ทั้งหมด4คนซึ่งทุกคนล้วนแต่นับถือศาสนาอิสลามทั้งหมดเธออยู่ห้องนี้มาตั้งแต่ม.1 จนตอนนี้ผ่านมาถึงม.3 ก็ไม่มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นในตึกแล้วยิ่งเธอไม่เชื่อเรื่องผีทำให้เธอไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่จนมีอยู่วันหนึ่งระหว่างที่คุณการนั่งเล่นอยู่ในห้องกับเพื่อนๆเธอรู้สึกเบื่อเลยเปิดประตูออกมาข้างนอกแล้วเธอก็รู้สึกอะไรขึ้นได้บางอย่างเธอรู้สึกว่าตอนนี้อยู่มาจะ3 ปีแล้วไม่เคยขึ้นไปข้างบนเลยถ้าขึ้นไปคนเดียวก็คงจะไม่มีใครรู้ด้วยความที่เป็นเด็กก็อยากรู้อยากเห็นเธอเลยตัดสินใจเดินตรงมาจนสุดทางเดินชั้น2แล้วมองบันไดขึ้นไปตรงที่ชั้น3จากนั้นเธอก็ตัดสินใจเดินขึ้นไปข้างบนทันทีพอถึงด้านบนก็เห็นว่าชั้น3มีห้องพักเหมือนกันกับชั้น2ลักษณะแทบจะไม่ต่างกันเลยเพียงแค่มีฝุ่นเกาะอยู่เต็มไปหมดน่าจะเป็นเพราะว่าไม่มีใครขึ้นมาชั้นนี้นานเธอเดินไปเปิดประตูห้องพักห้องแรกแล้วทันทีที่เปิดออกกลับมีลมเย็นตีเข้ามาใส่หน้าเธอตอนนั้นเธอก็งงพยายามมองดูรอบๆลักษณะห้องก็เหมือนกับห้องที่เธอนอนอยู่ชั้น2มีหน้าต่างบานเกล็ดที่ถูกปิดเอาไว้ด้านหลังก็เป็นประตูสำหรับเดินไปที่ระเบียงในห้องถูกปิดทึบไม่มีจุดให้อากาศลอดเข้ามาได้คุณการลองเปิดไฟในห้องดูปรากฏว่าไฟในห้องก็ใช้งานได้ตามปกติแต่สิ่งที่เธอสงสัยก็คือทั้งที่ห้องก็ไม่ได้ดูมีความผิดปกติอะไรทำไมครูถึงไม่ให้นักเรียนขึ้นมาอยู่ทำไมต้องปิดและก็ห้ามทุกคนเอาไว้เธอตัดสินใจปิดประตูห้องแรกแล้วก็ลองเปิดไปดูห้องที่2ดู
ซึ่งทุกอย่างก็เหมือนเดิมสภาพห้องเหมือนกันทั้งหมดแต่สิ่งที่แปลกก็คือทั้งที่ชั้นนี้เป็นชั้น3และห้องแต่ละห้องก็ปิดทึบแต่ทำไมตอนที่เขาเปิดประตูห้องทุกห้องกลับมีลมเย็นๆตีออกมาทุกครั้งซึ่งต่างจากชั้น2มากๆเพราะชั้น2ทั้งร้อนทั้งอบอ้าวแล้วพอเดินไปสำรวจจนทั่วเธอก็ลงกลับมาที่ชั้น2เหมือนเดิมเหตุการณ์วันนั้นก็ผ่านไปจนมาถึงวันเสาร์ที่ตรงกับวันหยุดตอนนั้นคุณการและเพื่อนเล่นกันอยู่ในห้องจนดึกคุณการเริ่มรู้สึกว่าเธอเริ่มร้อนอีกแล้วเธอเลยพูดกับเพื่อนไปว่าทำไมห้องเรามันร้อนจังวะไปเดินเล่นกันไหมเพื่อนก็หันมาถามว่ามึงจะไปเดินเล่นที่ไหนตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วคุณการก็พูดมาว่าก็ไปเดินเล่นชั้น3ไงตอนนั้นเพื่อนเธอถึงกับนิ่งแล้วก็หันมาบอกว่ามึงจะบ้าเหรอใครเขาขึ้นไปเล่นข้างบนนั้นกันแต่คุณการก็ยังบอกกับเพื่อนว่ากูเคยขึ้นไปเดินมาแล้วข้างบนมันเย็นมากเลยนะขนาดเป็นตอนกลางวันยังรู้สึกเย็นเลยแล้วตอนนั้นเพื่อนของคุณการก็ถึงกับตกใจแล้วก็ถามเธอไปว่ามึงขึ้นไปดูแล้วจริงๆเหรอคุณการก็ตอบว่าใช่กูไปดูมาแล้วจริงๆขึ้นไปเดินเล่นด้วยกันไหมข้างบนมันเย็นมากเลยนะแต่ด้วยความที่เพื่อนเธอเองก็กลัวว่าครูจะรู้แล้วก็ไม่รู้ว่าข้างบนมันมีอะไรบ้างเธอเลยปฏิเสธไปสุดท้ายคุณการก็ตัดสินใจเดินขึ้นไปชั้น3คนเดียวบรรยากาศข้างบนตอนนี้จะค่อนข้างวังเวงต่างจากตอนกลางวันมากๆแต่ก็ยังพอมีแสงไฟจากข้างนอกพอให้มองเห็นทางเดินคุณการรู้สึกว่าข้างบนมันเย็นมากกว่าชั้น2จริงๆเธอรู้สึกว่าด้านบนนี้มันน่าอยู่มากๆเธอเดินไปที่หน้าห้องหนึ่งแล้วก็เปิดประตูเข้าไปและในตอนนั้นเองอยู่ๆประตูห้องสุดท้ายที่อยู่ริมทางเดินก็ปิดประตูเสียงดังคุณการถึงกับสะดุ้งเธอค่อยๆหันไปมองตามเสียงแล้วในตอนนั้นเองก็มีเสียงประตูห้องอื่นๆปิดไล่ตามกันมาใกล้ห้องที่เธอยืนอยู่เธอขาสั่นทำอะไรไม่ถูกตอนนั้นเธอคิดแค่ว่าเธอเจอดีเข้าให้แล้วเธอตัดสินใจวิ่งกลับลงมาที่ชั้น2ทันทีหลังจากที่เธอตั้งสติได้เธอก็รู้แล้วว่านี่น่าจะเป็นเหตุผลที่ครูห้ามไม่ให้นักเรียนขึ้นไปด้านบนคงจะมีอะไรบางอย่างที่คนพิสูจน์ไม่ได้อยู่แน่ๆเธอเดินกลับมาที่ห้องโดยที่ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนฟังจนเวลาผ่านมาถึงตี 4ของวันนั้นเธอและเพื่อนต้องลงมาจากหอพักไปที่ตึกฝั่งตรงข้ามเพื่อจะทำการละหมาดระหว่างที่เธอนั่งรอคนอื่นๆอยู่ในตอนนั้นเองก็มีคุณการและเพื่อนอีก3คนนั่งเล่นด้วยกันระหว่างที่คุยเล่นกับเพื่อนเธอก็ได้หันไปมองด้านบนดาดฟ้าในตึกที่เธอพักปรากฏว่าด้านบนมีลักษณะเหมือนผู้หญิงผมยาวนั่งห้อยขาอยู่เธอรีบหันไปสะกิดเพื่อนที่อยู่ข้างๆเฮ้ยพวกมึงดูดาดฟ้าตึกเราดิมีคนยืนอยู่ด้วยวะพอเพื่อนได้ยินแบบนั้นต่างก็พากันรีบมองขึ้นไปดูก็เห็นว่ามีผู้หญิงยืนอยู่จริงๆทุกคนหันมาคุยกันว่ามันมีคนขึ้นไปข้างบนนั้นได้ยังไงวะเพราะบนดาดฟ้าประตูจะล็อกเอาไว้แต่ก็ไม่มีใครให้คำตอบได้พวกเขาหันกลับไปมองดูอีกครั้งแล้วสิ่งที่น่าตกใจก็คือผู้หญิงคนนั้นตอนนี้ไม่ได้อยู่บนดาดฟ้าแล้วแต่กลับยืนอยู่ที่ระเบียงห้องของชั้น4ซึ่งเป็นไปไม่ได้แน่ๆที่เธอจะเดินลงมาได้ไวขนาดนั้นเพราะระยะเวลาที่คุณการกับเพื่อนคุยกันยังไม่ถึง2 นาทีทุกคนได้แต่นั่งอึ้งแล้วในตอนนั้นเองก็มีเพื่อนผู้ชายอีกคนเดินเข้ามาเหมือนเขาจะได้ยินคุณการกับเพื่อนคุยกันเพื่อนผู้ชายคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่าผู้หญิงอะไรวะไปอยู่บนดาดฟ้าผีเหรอผีมันไม่มีในโลกหรอกพวกมึงอย่ามาไร้สาระแล้วพอเพื่อนผู้ชายคนนั้นหันมองไปที่ตึกเขาก็ไม่เห็นร่างของผู้หญิงคนนั้นแล้วเขากลับหันมาพูดกับคุณการว่าพวกมึงพูดเพ้อเจ้อไร้สาระจนวันนั้นก็ผ่านไปพอผ่านมาจนถึงเช้าวันจันทร์ทุกคนก็มารวมตัวกันที่โรงเรียนแล้วก็พูดคุยกันถึงเรื่องผู้หญิงที่อยู่บนดาดฟ้าแต่ก็มีเพื่อนคนหนึ่งหายไปซึ่งก็คือเพื่อนผู้ชายที่พูดว่าพวกคุณการเพ้อเจ้อก่อนหน้านี้พอเดินไปถามเพื่อนคนอื่นๆก็บอกว่าเขาไม่เห็นเพื่อนผู้ชายคนนั้นเหมือนกันน่าจะไม่ได้มาโรงเรียนด้วยความสงสัย
คุณการเลยชวนเพื่อนคนอื่นๆไปที่ตึกเก่าชั้น4เพื่อขึ้นไปดูเพื่อนผู้ชายบนห้องหลังจากที่ไปถึงก็เห็นว่าประตูไม่ได้ล็อกเลยพากันเข้าไปก็เจอกับเพื่อนผู้ชายอยู่จริงๆสภาพเขาตอนนี้เหมือนกำลังป่วยอยู่คุณการเลยถามไปเลยว่ามึงเป็นอะไรวะทำไมถึงไม่ไปโรงเรียนเพื่อนเขาก็พูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆว่าเมื่อคืนกูนอนไม่ได้ทั้งคืนเลยว่ะเหมือนมีคนมานอนทับแล้วเช้ามาไข้กูก็ขึ้นสูงเพื่อนผู้หญิงในกลุ่มก็พูดแทรกขึ้นมาเลยว่ากูว่าแล้วเป็นเพราะมึงปากดีแน่ๆแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้กูไปลาอาจารย์ให้แล้วบอกว่ามึงป่วยยังไงพวกกูก็ขอไปเรียนก่อนเลิกเรียนเดี๋ยวจะเข้ามาเยี่ยมอีกทีทุกคนเลยแยกย้ายกันกลับเข้าไปที่โรงเรียนแต่ในวันนั้นที่โรงเรียนก็มีกิจกรรมค่อนข้างเยอะกว่ากิจกรรมจะเสร็จเวลาก็ผ่านไปเกือบ20:00 นกว่าคุณการกับเพื่อนในกลุ่มก็รีบเดินไปที่ตึกเก่าเพื่อจะไปดูอาการของเพื่อนผู้ชายแต่พอไปถึงห้องก็เหมือนเดิมประตูห้องไม่ได้ล็อกแต่สิ่งที่น่าแปลกกว่านั้นก็คือเพื่อนผู้ชายไม่อยู่ข้างในห้องทุกคนมองหน้ากันแล้วก็คุยกันว่าเขาไปไหนจากสภาพเมื่อเช้าเขาก็ดูเหมือนจะป่วยหนักไม่น่าจะลุกไปไหนมาไหนได้ด้วยความเป็นห่วงทุกคนเลยพากันเดินหาภายในห้องทั้งระเบียงทั้งห้องน้ำพยายามตะโกนเรียกแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับคุณการเลยบอกกับเพื่อนว่าพวกเราแยกย้ายกันไปหามันตามชั้นอื่นๆดีกว่าเผื่อมันออกมาเดินเล่นแต่ทุกคนก็พากันเดินหาตั้งแต่ชั้น4ลงมาถึงชั้น1ก็ไม่มีวี่แววเพื่อนของเธอเพื่อความแน่ใจเธอเลยเดินจากชั้น1ไปชั้น4อีกครั้งแต่ก็เหมือนเดิมไม่มีวี่แววของเพื่อนผู้ชายคนนี้เลยสุดท้ายทุกคนก็กลับมาประชุมกันในห้องเดิมอีกครั้งเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่ากูว่ามันแปลกๆว่ะตั้งแต่ตอนเช้าที่มันบอกว่ารู้สึกเหมือนโดนคนทับมาแล้วตอนนี้มันยังไม่อยู่ห้องอีกแล้วตอนนี้ก็ดึกมากถ้าจะออกไปข้างนอกก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะยามคงไม่ให้ออกไปคนเดียวเวลานี้แน่ๆระหว่างนั้นคุณการก็เหมือนจะนึกอะไรขึ้นได้บางอย่างเธอพูดขึ้นมาว่าหรือมันจะอยู่ที่ชั้น3ตึกใหม่วะทุกคนถึงกับนิ่งแล้วคุณการก็พูดต่อไปว่าตอนนั้นมันพูดลบหลู่ไปไม่แน่อาจจะเกิดอะไรไม่ดีกับมันที่ตึกใหม่ก็ได้เดี๋ยวเราไปหามันดูที่ตึกใหม่กันไหมเพื่อนทุกคนมองหน้ากันเหมือนไม่มีใครกล้าไปคุณการเลยบอกว่าถ้าพวกมึงไม่ไปก็ไม่เป็นไรมันก็เป็นเพื่อนกูคนนึงเดี๋ยวกูไปหามันคนเดียวเองก็ได้พูดจบคุณการก็ลุกออกจากห้องเพื่อที่จะตรงไปที่ตึกใหม่เพื่อนคนอื่นๆเห็นแบบนั้นก็อดเป็นห่วงเพื่อนไม่ได้เลยตามกันไปทั้งหมดซึ่งตอนนั้นก็มีประมาณ 7-8 คนทุกคนเดินรวมกลุ่มขึ้นไปที่ชั้น3ตึกใหม่แต่ทุกอย่างก็ดูเหมือนเป็นปกติไม่ต่างอะไรจากที่คุณการเคยขึ้นมาก่อนหน้านี้พวกเขาไล่เปิดหาตั้งแต่ประตูห้องแรกไปจนถึงห้องสุดท้ายแต่ก็ยังไม่เจอจากนั้นก็พากันขึ้นไปที่ชั้น4แต่ทันทีที่พวกเขาก้าวเท้ามาถึงชั้น4ทุกคนต่างก็ตกใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเพราะที่ทางเดินมันมีซากศพของนกพิราบนอนตายอยู่เต็มไปหมดลักษณะของนกคือถูกควักไส้ออกแล้วเอามารวมไว้เป็นกองหลายกองเรียงกันตั้งแต่ห้องแรกไปจนถึงห้องสุดท้ายโดยแต่ละกองจะมีศพนกประมาณ 10-20 ตัวทุกคนเริ่มกลัวตัวสั่นเพราะเหตุการณ์แบบนั้นมันไม่น่าจะมาเกิดอะไรตรงนี้ได้จากที่เห็นมันไม่เหมือนกับการฆ่าของสัตว์แต่ดูเหมือนเป็นฝีมือของคนมากกว่าแต่ด้วยความที่เขาต้องหาเพื่อนให้เจอทุกคนเลยฝืนใจเดินข้ามกองศพนกไปพวกเขาเริ่มเปิดหาเพื่อนดูทีละห้องไล่ตั้งแต่ห้องที่1ไปห้องที่2 3ห้อง4ซึ่งทุกห้องเขาต้องเดินข้ามศพนกไปก่อนพวกเขาไล่มาเรื่อยๆจนมาถึงห้องสุดท้ายยังไม่ทันที่จะเดินไปถึงหน้าประตูในตอนนั้นเองก็เหมือนมีใครบางคนเปิดประตูออกมาจากห้องช้าๆทุกคนกลัวมากรีบเดินมารวมกันเป็นกลุ่มพอประตูเปิดออกจนสุดก็เห็นมีร่างผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาในความมืดลักษณะเป็นผู้หญิงผมยาวซึ่งไม่ใช่เพื่อนเขาแน่
แล้วสภาพของผู้หญิงคนนั้นคือผมยุ่งเหยิงไปหมดเสื้อผ้าก็มอมแมมเหมือนไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันเธอเดินมองไปที่ระเบียงทางเดินหน้าประตูแล้วก็มองไปด้านนอกโดยที่ไม่สนใจคุณการที่ยืนมองอยู่ทุกคนสับสนไปหมดไม่คิดว่าจะมีคนอยู่ข้างบนนี้อีกใจก็กลัวไม่รู้ว่าจะใช่คนจริงๆหรือเปล่าแล้วเธอคนนั้นก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองขึ้นไปบนเพดานช้าๆจากนั้นเธอก็เงยค้างเอาไว้แบบนั้นจ้องมองอะไรบางอย่างแต่ตรงนั้นก็มีแค่เพดานเปล่าๆก่อนที่ร่างของเธอจะค่อยๆหันตัวมาหาพวกคุณการในขณะที่หน้ายังคงเงยอยู่แบบนั้นแล้วเธอก็ค่อยๆเดินมาหาพวกคุณการช้าๆแล้วมาหยุดอยู่ข้างหน้าพวกเธอแล้วจากที่เงยหน้าเธอก็ค่อยๆขยำหัวกลับมามองที่หน้าพวกเธอตอนนี้คุณการเห็นหน้าเธอชัดมากผู้หญิงคนนี้ทั้งขอบตาดำขอบตาลึกแก้มก็ตอบเหมือนคนไม่ได้กินข้าวมาหลายวันและในตอนนั้นเองผู้หญิงคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่าเขาบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าไม่ให้พวกมึงขึ้นมาบนนี้ทุกคนถึงกับตกใจตัวสั่นกลัวกับสิ่งที่เธอพูดจากที่เธอพูดน้ำเสียงนิ่งๆอยู่ๆเธอก็จะข้อกลับมาอีกรอบบอกพวกมึงแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้พวกมึงขึ้นมาบนนี้พอพูดจบทุกคนต่างก็ตกใจรีบวิ่งมารวมตัวกันที่ชั้น2ทันทีซึ่งตอนที่ทุกคนวิ่งก็ยังมีเสียงตะโกนไล่หลังมาอีกว่ากูบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ขึ้นทำไมพวกมึงถึงขึ้นมาข้างบนนี้ทุกคนกลัวมากๆจนมารวมตัวกันได้ที่ห้องของคุณการทุกคนมาคุยกันว่าสิ่งที่เห็นมันคืออะไรกันแน่เพราะถ้าเป็นคนทำไมถึงไปอยู่ข้างบนนั้นได้แล้วที่สำคัญพวกเธออยู่ที่นี่มาตั้งนานถ้ามีคนแอบเอาใครมาเลี้ยงอย่างน้อยก็ต้องมีคนเอาอาหารขึ้นไปให้แต่นี่ก็ไม่เคยเห็นใครเอาอาหารขึ้นไปข้างบนสักคนเป็นไปไม่ได้ที่คนจะอยู่บนนั้นได้แน่ๆพอเจอเรื่องแบบนี้ทุกคนก็ไม่รู้จะทำยังไงจะเล่าให้ครูฟังก็ไม่กล้าเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ถ้าสิ่งที่พวกเธอเห็นเป็นผีพวกเธอก็คงโดนครูดุที่ขึ้นไปข้างบนนั้นทำให้พวกเธอได้แค่เก็บเรื่องนี้เอาไว้รู้แค่พวกคนในกลุ่มพอเช้าวันรุ่งขึ้นกลับเห็นว่าเพื่อนผู้ชายที่ตามหากันเมื่อวานได้กลับมาเรียนตามปกติแล้วแต่ก็ยังคงมีอาการป่วยอยู่บ้างเพื่อนผู้ชายรีบเดินมาถามคุณการเลยว่าเมื่อวานพวกมึงเป็นอะไรกันวะมาหากูในห้องแล้วก็ทำเป็นไม่เห็นกูก็ตะโกนบอกพวกมึงอยู่ว่ากูอยู่บนเตียงแต่พวกมึงก็พากันไปหาที่อื่นเหมือนว่าไม่เห็นเหมือนว่าพวกมึงกำลังแกล้งกูอยู่กูจะลุกไปตามก็ไม่ได้เพราะกูไม่มีแรงเพื่อนในกลุ่มตอนนั้นถึงกับงงไปหมดแล้วบอกว่าเมื่อวานไปหามาแล้วจริงๆแต่ก็ไม่เห็นทุกคนในกลุ่มก็ไม่มีใครเห็นสักคนเพื่อนคนอื่นๆเองก็เป็นห่วงกันมากเลยพากันตามหาจนทั่วตึกหลังจากไม่เจอเลยเข้าไปดูที่ตึกใหม่จากนั้นพวกเธอก็เล่าเรื่องที่เจอมาเมื่อคืนให้ฟังทั้งหมดเพื่อนผู้ชายเองก็ดูจะตกใจเหมือนกันแต่ก็คุยกันว่าจะเก็บเรื่องนี้เอาไว้ก่อนห้ามใครเอาไปเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังเด็ดขาดแล้วหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นผ่านไปจนมาถึงวันที่ทุกคนจะจบม.3 คืนนั้นเป็นคืนสุดท้ายที่ทุกคนได้นอนที่นี่เพราะบางคนก็ได้ออกไปเรียนต่อที่อื่นบางคนก็ย้ายไปนอนหอพักข้างนอกบ้างแล้ววันนั้นบังเอิญว่ามีช่างเข้าไปซ่อมบนดาดฟ้าตึกใหม่พอดีซึ่งตอนที่ซ่อมทางครูก็ยังแจ้งช่างว่าห้ามแวะชั้น3หรือชั้น4เด็ดขาดให้เดินขึ้นบันไดไปซ่อมที่ดาดฟ้าอย่างเดียวเลยถ้ารู้ว่าแอบขึ้นไปชั้น3ชั้น4เมื่อไหร่จะยกเลิกสัญญาทันทีคุณการเลยบอกเพื่อนๆว่าในวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วช่างก็มาซ่อมดาดฟ้าด้วยแปลว่าประตูดาดฟ้าต้องเปิดทิ้งไว้เราขึ้นไปดูบนดาดฟ้าไหมให้มันรู้ไปเลยว่าตึกนี้มันมีอะไรกันแน่เดี๋ยวลองทำกันแบบในหนังผีเลยเอาธูปไปจุดแล้วก็มาเรียกผีตอนนี้เราก็อยู่กัน10 กว่าคนเยอะขนาดนี้ก็คงไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วเพื่อนคนอื่นๆก็เอาด้วยพอตกดึกทุกคนก็รีบพากันขึ้นไปจนถึงดาดฟ้าแล้วประตูดาดฟ้าก็ไม่ได้ปิดจริงๆคุณการรีบหยิบธูปขึ้นมาทั้งหมด10 ดอกเธอจุดธูปทุกดอกแล้วเอาดอกแรกปักไว้ที่มุมของตึกพร้อมกับพูดว่ามึงคนนั้นที่หลอกพวกกูถ้ายังอยู่มึงออกมาให้พวกกูเห็นหน่อยแล้วเธอก็ปักธูปไปด้วยพูดไปด้วยจนวนรอบครบ10 ดอกและทุกคนก็มายืนรวมตัวกัน
เวลาผ่านไปประมาณ10 นาทีก็ยังไม่มีวี่แววว่าผีจะออกมาคุณการเลยบอกเพื่อนๆไปว่ากูว่าคงไม่มีอะไรแล้วว่ะเงียบขนาดนี้สงสัยผีมันจะไม่มีจริงแต่ทันทีที่เธอพูดจบอยู่ๆแท้งน้ำก็ขยับแล้วก็ค่อยๆสั่นจนสั่นแรงขึ้นเหมือนกับน็อตหลวมทุกคนเริ่มใจไม่ดีต่างคนต่างก็พากันจ้องมองไปที่แท้งน้ำจนสักพักแท้งน้ำก็หยุดสั่นแล้วที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากด้านหลังแท้งน้ำซึ่งเป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับที่พวกเธอเห็นบนชั้น4แต่สภาพของเธอรอบนี้คือใบหน้าดูเละไปหมดแทบจะมองไม่เห็นรูจมูกหรือปากเธอตะคอกออกมาว่าพวกมึงเรียกกูมาทำไมทุกคนถึงกับรีบวิ่งหนีลงมาข้างล่างทันทีแล้วก็มีเสียงตะคอกตามหลังอีกว่าพวกมึงเรียกกูมาทำไมเหมือนว่าวิญญาณไล่ตามหลังพวกเธอมาจนหายไปตอนที่พวกเธอมาถึงชั้น2ในคืนวันนั้นคุณการกับเพื่อนต่างก็รีบขนเสื้อผ้าออกจากห้องทันทีเพราะเธอเองก็อยู่ไม่ได้แล้วในวันรุ่งขึ้นทุกคนในกลุ่ม10 กว่าคนต่างก็ป่วยกันหมดแล้วก็เริ่มพากันเจอเหตุการณ์แปลกๆทุกครั้งที่คุณการออกจากบ้านมักจะมีเหมือนคนเดินตามหมาในหมู่บ้านก็มักจะหอนเสียงดังกันเป็นแถบด้วยความที่เป็นอิสลามก็ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงลองตั้งโต๊ะทำพิธีขอขมาแบบศาสนาพุทธดูก็ยังไม่หายซึ่งปัจจุบันนี้เองคุณการก็ยังคงรู้สึกว่ามีคนตามเธออยู่ไปทุกที่และเธอเองก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเรื่องเหล่านี้ถึงจะผ่านไปสักทีและนี่ก็เป็นเรื่องราวหลอนๆทั้งหมดที่คุณการได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ